เป็นบุญบ้านไตเด้อเดี๋ยวนี้นะโอ้เป็นแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันแน่โตไฟโตมันเด้อลมพายุโทรเนโดเข้าในกลางบุญเลยโอ้อันตรายเลยเอาเบิ่งเอากันก้อนเอากันเด้อเนี่ยเลยที่บุญอยู่บุญบ้านไตนี่นะเบิ่งเอาพี่น้องเป็นแนวนี้ล่ะโอ้ my god อีตวนเว้ยเปิดเลยโอ้ my god แข่งทำโทรเนโดล่ะเนี่ยนะอันนี้แมนลมพายุเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นว่าลมพายุเข้าตอนงานกำลังโชว์เลยมาตอนท่ามเลยโอ้พี่น้องเอ้ยส่วนนาพ่อค้าไม่ขายเนาะมันยังเลยเสียแล้วตอนใช่โบเป็นยังให้เขารู้ว่าเขานี่สู้ทำไมอันนี้เราพี่น้องบุญบ้านไตปีนี้เป็นแนวนี้อันนี้กับพวกแม่บ้านเนี่ยให้เห็นสู้เขาดังก็สู้นี่เนี่ยรอบุญบ้านไตเนาะพี่น้องอันนี้แมนลมพายุเข้าตอนในงานเลยเนาะลมพายุเข้าตอนในงานเลยเดมอยเนาะถึงมักเก็บถึงฝนถึงลมอันนี้ก็คือว่าเบิ่งเอากันเนาะพี่น้องเนาะแนวใดที่ว่าสิปลอดภัยเนาะบุญกำลังโซอยู่เนาะมาตอนกลางบุญเลยได้ยุดกระทันหันยุดเนื้อเต็มที่เลยอันนี้เป็นบุญบ้านไตปีนี้เนาะ2018บุญบ้านไตอันนี้มือกองของอันนิวมูนเนาะกับยังย่านก็ได้มาหดอยู่บุกล้าเอาไปน้ำจะได้คนเอาบนเองบนเองจับลักไปขั้นมาสุกคนก็ซอยจับลักขั้นแต่แมนปิวหมดเลยมีคนมาเก็บตกแล้วคือจุ่มแมงดันละสำหรับมันนี่เชิงมาเก็บเชิงปนโอ้อีต้นพ่อค้าแม่ขายเนาะม่านพ่อค้าที่ว่ามัดบอลแน่นบอลอย่างมันก็เปิดไปตามล้มตามอย่างเลยเนาะก็คือว่าเป็นโชคเป็นล้างไปก็ดีปานไหนมันนี่เนาะบ่เป็นอย่างก็คือว่าเป็นไทยธรรมชาติเนาะคือว่าธรรมชาติเนาะเอเวอร์ติ้งธรรมชาติของมันเขาเรียกเล่นบอได้ธรรมชาติก็คือธรรมชาตินะพี่น้องเนาะอันนี้นะดูเดมอยอยู่บ้านไกลเดมอยเนาะเป็นอันนี้เนาะโอ้อันนี้ยังสู้นั่งยกมือสู้เพราะเป็นยังอันนี้นี่ถือว่าฝนตกเต้าเลยสู้ต่อบ่มีไผกลับน้อยถอยลงบ่มีกลับบ้านกลับซองยังสู้อยู่สู้กันมานี่เจมี่นี่นุ่งยังสู้ในอื่นวัดเนาะท่านบ่สายให้เห็นสิบ่ฮู้ว่าทำไงเนาะเสี่ยวเสื่อมจะได้โอเคติ้งโอเคเสี่ยวเครื่องมึงจะเริ่มเบิ้งกระเป๋ามึงอื่นนะอย่างไรเสี่ยวมึงเอาถุงยางใส่กระเป๋าถ่วงมึงเสี่ยวสำคัญกระเป๋าอันนี้ถือว่าโอ้บุญบ้านไตปีนี้เป็นแนวนี้พี่น้องบ่เป็นอย่างสู้มันมาก็หายไปสู้เสี่ยเอ้ยมึงเนาะวงมึงดังคนมูมาอันนี้แม่เจ้าของวงดนตรีบ่เป็นห่วงนะเป็นห่วงดนตรีเพิ่นเนาะคนผู้นี้แม่เจ้าของดนตรีของในงานมื้อนี้บ่รถทิพย์จงสละโอเคละจะไม่มองลองเป็นรถทิพย์เลยอันนี้หัวหน้าสกีตี้กับยูโบไบก็ได้ขึ้นมาคือกันเนาะหัวหน้ารักษาความสงบเที่ยวเทืองโตไปโตมันปัจจุบันนี้เนาะเอาสู้ให้กำลังใจสู้ได้อีส่วนพ่อค้าแม่ขายเนาะเต้นอัดบอลแน่นฟังบอลแน่นเป็นอย่างนี้ละบ่เป็นอย่างนักบุญวัดต้องได้ตั้งไม้เริ่มไม้หรือบ่เป็นอย่างเจ้าไปหมดโอเคอันนี้ละเขาเรียกว่าความหักความแพงบ่เป็นอย่างอันนี้เป็นหัวหน้าผมมีเสียงปิดแล้วก่อนไฟแลนด์ไปเปิดไฟบ่ได้ตอนนี้เพราะฝนตกมันสิสดบ่เป็นสั่งเขาหูละบ่เป็นสั่งเขาก็แอบประกาศอยู่แต่บ่เป็นสั่งพี่น้องหูละอันนี้ละพี่น้องบุญบ้านไตปีนี้เนาะก็คือว่าก็เป็นเชิงโชคร้ายแล้วก็เชิงโชคดีและแม่นที่ว่าเขาสู้อยู่น้ำกันต่อไปอันนี้แม่นโชคดีบ่เป็นหยังเนาะเบรกไทม์